ไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำผ้าหมูแบบง่ายๆกันนะคะวิธีผ้าหมูแบบง่ายๆนะคะหมูนะคะหั่นเรียบร้อยเป็นชิ้นบางๆนะคะน้ำมะนาวค่ะน้ำมะนาวพริกค่ะพริกแดงต้นหอมผักชีใบสะระแหน่นะคะหอมแดงซอยตะไคร้ซอยค่ะเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะถ้าใส่ผงนัวไม่ต้องใส่นะคะหรือว่าใครจะใส่ทั้งสองอย่างก็ไม่ว่ากันพริกป่นค่ะน้ำปลานะคะแค่นี้แหละค่ะไม่มีอะไรมากมายอันดับแรกนะคะเรามาคั้นหมูกันก่อนนะคะมะนาวลงไปกับหมูเลยนะคะไม่ต้องปรุงนะคะแค่เอาน้ำมะนาวกับหมูใส่เข้าไปนะคะแล้วก็ขยำนะคะหมูของเราก็จะเปลี่ยนสีแล้วนะคะเพราะว่าโดนมะนาวเข้าไปถ้าเราจะไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะถ้าใส่ข้าวคั่วมันจะกลายเป็นราบทันทีนะคะอันนี้คือพลาดนะคะจะใส่ตะไคร้นะคะไม่ใส่ข้าวคั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าเล็กจะเอาไปคั่วนะคะเพราะว่าไม่กินดิบนะถ้าใครกินดิบก็ไม่ว่ากันเนาะอันนี้ขอไปคั่วให้มันสุกสักนิดนึงขยำให้เขาเป็นสีซีดแบบนี้เลยนะคะให้เนื้อหมูเปลี่ยนสีเป็นสีซีดแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เอาไปคั่วค่ะหมูที่เอามาลวนนี่เป็นหมูที่เราคั้นมะนาวเมื่อกี้นะคะไม่ได้ใส่อะไรนะคะไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นเราเอามาคั่วเลยค่ะน้ำเขาจะออกมาเองเห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะหมูสุกแล้วนะคะเอาสุกแค่นี้พอนะคะไม่ต้องสุกจนแบบแข็งนะเดี๋ยวป้าเล็กก็จะทำในกระทะนี้เลยนะคะอันดับแรกก็ใส่น้ำปลาไปก่อนนะคะประมาณครึ่งทัพพีนะคะพริกป่นค่ะเพราะว่าคุณผู้ชายรอกินข้าวแล้วค่ะมาพักเที่ยงถ้าเราช้าจะไม่ทันเหตุการณ์นะคะน้ำตาลทรายพริกป่นน้ำปลาใส่ลงไปแล้วนะคะหอมแดงค่ะใส่ลงไปเลยค่ะตะไคร้พริกขี้หนูซอยต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ไว้ใส่ที่หลังนะคะเดี๋ยวไม่ทันมันง่ายค่ะแล้วมันก็เร็วด้วยนะคะเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปเล็กชิมก่อนแป๊บนึงขอเพิ่มมะนาวหน่อยนะคะมะนาวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำปลาค่ะน้ำปลาอีกประมาณ1ช้อนหอมมากเลยน้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึงพอแล้วใส่เลยค่ะหอมผักชีสะระแหน่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะผ้าหมูดูคลิปจบอย่าลืมนะคะขอกำลังใจหน่อยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเล็กด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ